ดีค่ะพบกับฝนอีกแล้วนะคะในรายการ How to ในช่องภูกันสลิงวันนี้นะคะฝนก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำร่มกันนะคะร่มฝนเคยทำไปแล้วนะคะรอบหนึ่งนะคะมันอันเล็กนะคะมันอาจจะดูยากนะคะฝนก็จะมาทำแบบใหญ่ๆนะคะให้ดูง่ายนะคะฝนใช้กระดาษ A4 ค่ะ3แผ่นมีที่ตัดแล้วนะคะ1แผ่นเราจะตัดแบบนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะทั้ง3แผ่นเลยค่ะมาเริ่มขั้นตอนแรกเลยค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดส่วนที่เหลือออกค่ะฝนเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับร่มไปแล้วนะคะพอดีว่าฝนลืมถ่ายบางตอนไปค่ะก็เลยมาทำใหม่แล้วก็มาทำเป็นแบบใหญ่ค่ะสเต็ปไปสเต็ปนะคะแต่จริงๆแล้วร่มอันเล็กค่ะมันจะน่ารักกว่านะคะไซส์เล็กแต่อันนี้จะมาทำแบบให้รู้ขั้นตอนการทำให้ชัดเจนเพราะว่ามันใหญ่มันดูง่ายกว่าค่ะลวดลายนะคะตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะวันนี้นะคะฝนไม่ได้แต่งลวดลายนะคะอันนี้ฝนวาดเป็นรูปหัวใจนะคะก่อนที่จะพับอันแรกเลยเราก็จะพับสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะขึ้นไปกรีดให้เป็นรอยฝั่งนี้ก็เช่นกันพับไปเมื่อกรีดเป็นรอยแล้วนะคะเราก็พับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะกรีดให้เป็นรอยเช่นเดิมจากนั้นนะคะพลิกออกมาเห็นไหมคะมันจะมีรอยเราก็พับส่วนนี้นะคะเข้ามาถ้าใครเคยทำต้นคริสต์มาสนะคะก็จะเหมือนต้นคริสต์มาสเลยค่ะขั้นตอนนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็พับแบบนี้ค่ะลงมานะคะพับแบบนี้แล้วก็จะเป็นมือบอกนะคะทั้ง4มุมเลย